แบงค์โอ้ยพอมดเสร็จแล้วแบงค์เลยสวัสดีค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่แยกออกมาจากรายการคอร์สทิปนะคะหลายคนรีเควสเกี่ยวกับเรื่องทำการทำพ็อปมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดรายการแยกซึ่งคนที่จะมาสอนทำพ็อปก็คือเราเองทีนี้วันนี้เราจะมาทำพ็อปของเล่มเรื่องรีซิโร่ซึ่งพ็อปเนี้ยมันจะยากแต่ความจริงมันไม่ยากเลยถ้าเรามีแพทเทิร์นซึ่งเรามีแพทเทิร์นทีนี้มาแนะนำกันก่อนเลยค่ะว่ามีของอะไรที่จะต้องใช้บ้างอันดับแรกก็คือโฟมยางใช้ประมาณขนาดสักไซส์พีบอร์ดก็เพียงพอละซึ่งอันนี้ก็คือเราจะใช้4มิลโฟมยางสีดำขนาด4มิลมันจะหนาพอที่เราจะแบบว่าเอากาวร้อนอะแปะติดได้ท่อแป๊บท่อ PVC นี่เองเอาขนาด4หุ่นนะคะอันนี้คือ4หุ่นปากกาเอาไว้เขียนแบบอันนี้จะเป็น ล่วงไปแล้วเขียนโฟมได้เขียนผ้าหนังได้แต่ถ้าใครไม่มีก็ปากกาดินสออะไรทั่วไปก็ได้หรือปากกาสีขาวที่มันเขียนโฟมติดอะแล้วก็วงเวียนต่อไปก็จะเป็นคัตเตอร์กรรไกรไม้บรรทัดขาดไม่ได้เพราะไม่งั้นเราจะตีเส้นยังไงเราจะวัดขนาดยังไงสีเราจะใช้สีอะคริลิกทำสีทำลายนะคะต่อไปก็จะเป็นภูกันมีภูกันเล็กกับภูกันใหญ่แต่ว่าจะมีด้วยอันนึงคือเราจะเอาไว้ใช้ทากาวซึ่งก็คือเราจะมีกาวลาเท็กซ์ด้วยกาวลาเท็กซ์เนี่ยเราจะเอาไว้เคลือบก่อนที่จะลงสีตัวพ็อปแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อยู่กับในการติดประกอบชิ้นก็คือกาวร้อนมีโซ่ด้วยโซ่ที่เราจะเอามาเป็นชิ้นส่วนแล้วก็อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเราเองค่ะโฟมยางมันเรียบใช่ปะแต่ว่าเราอยากกดให้มันมีลายมีเส้นอะไรเงี้ยเราก็ใช้ปากกีเนี่ยจี้ความร้อนให้มันเกิดลายไดเป่าผมนะคะเอามาไดให้เป่าให้มันแห้งแล้วต้องรีบทำให้เสร็จเราต้องเผาโดยการทำให้มันแห้งเร็วๆน่าจะหมดแล้วล่ะตอนนี้เรามาทำกันเลยเอาล่ะขั้นตอนที่1ที่เราจะมาทำก็คือทำทรงกลมนี่ก็คือแพทเทิร์นเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปสามารถไปกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือพอสมมติเราดาวน์โหลดมาแล้วได้อีแผ่นเนี้ยโง่1แผ่นแต่มันมี3อันติดกันใช่ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือวาดอันเนี้ยเป็นแบบตรงโฟมยางโดยเราจะต้องทำทั้งหมด4ชิ้นเพื่อที่จะเอาประกอบกันก็เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น3กีบใช่ไหมแล้วพอเราเอามาประกอบกันมันจะได้กีบใหญ่1อันแล้วพอเอากีบใหญ่4กีบมาแปะกันรวมกันมันก็จะได้เป็นทรงกลมก็เราก็วาดตามไปเป็นไปได้นะอันนี้เราขอแนะนำนิดนึงก็คือตัวแพทเทิร์นที่เราพิมพ์มาถ้าจะดีมากเลยถ้าเป็นกระดาษแข็งมันจะอยู่ทรงกว่าถ้าทำเป็นกระดาษอ่อนๆนี้มันอาจจะตำแหน่งอาจจะคลาดเคลื่อนได้จะมีสีเทาตรงนี้ใช่ไหมขีดไว้ให้ดูเป็นเส้นตรงกลางเพราะว่าเดี๋ยวตอนทำจะได้กะถูกตำแหน่งของทรงกลมว่ามันกะตำแหน่งอะไรตรงไหนยังไงอันนี้ก็จุดๆหน่อยขีดไว้ตอนเอาแปะจะได้ดูออกว่าตรงไหนเป็นครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางตรงกลางมาร์กไว้ว่าอันนี้ด้านหนึ่งนะคนละด้านสังเกตว่าอันนี้มันจะอ้ากว่าหน่อยแต่มันจะแหลมเพราะว่าเดี๋ยวตอนประกบกันถ้ากลับด้านลูกบอลเบี้ยวเพราะฉะนั้นมาร์กไว้ก่อนติดให้มันเหมือนกันทรงมันจะได้กลมรู้สึกที่จะทำได้โอเคจากนั้นเราก็มาตัดกันโอเคตัดแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือแปะมันให้รวมเป็นกลีบก็คือใช้กาวร้อนนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาบอกว่าควรจะใช้กาวร้อนยังไงให้ได้เรียบร้อยที่สุด จะค่อยๆทำกันไปค่ะอันนี้ต้องงานละเอียดนิดนึงต้องใจเย็นเราจะค่อยติดจากตรงนี้ไปแล้วค่อยๆไล่ตามมาอย่างนี้เรื่อยๆโดยที่ว่าอย่าหยอดเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราหยอดเยอะมากไปกาวร้อนไปทำปฏิกิริยากับโฟมยางมันก็จะแข็งตัวแล้วมันก็จะพังอันดับแรกหยอดเฉพาะตรงปลายนี้เป็นหยดเล็กๆให้มันอยู่แค่บนเส้นของไอตัวโฟมยางเนี้ยเอาแค่มุมนี้ก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยๆประกบจากมุมสุดรอสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยๆกดไล่ลงมากาวร้อนที่มันยังไม่แห้งมันก็จะไหลลงมาแล้วทีเนี้ยพอเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเราติดมันหยดออกมาเราเอาเศษโฟมอะไรเงี้ยปาดออกมาก็ได้เผื่อแบบถ้ามันแข็งตัวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นขุยขาวๆเห็นไหมตรงนี้จะติดดีตรงนี้ยังไม่ค่อยติดแล้วก็ค่อยๆหยอดไปค่อยๆแล้วก็ประกบไปเรื่อยๆพยายามต่อให้มันเท่าๆกันนะคะแบบมันไม่เป็นพื้นต่างระดับยิ่งเสมอกันแล้วแบบติดดีเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเรียบร้อยขึ้นมากเท่านั้นแป๊บเดียวมันก็จะแบบเริ่มแข็งตัวละถ้าเกิดสมมติว่ายังเราก็แบบสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แบบพอกาวร้อนยังไม่แห้งเราก็บีบกดเข้าเพื่อให้แบบว่าทรงมันเข้ามาอย่างนี้แล้วก็รอ
รอมันสักพักเพื่อให้กาวมันทำปฏิกิริยาแล้วมันก็จะติดต้องลองแล้วมันจะจับทิกได้ว่าจะต้องทำยังไงทำชิ้นต่อไปควรเอาด้านอักษรไว้ด้านนอกนะแต่ความจริงมันด้านไหนก็ได้คือขอให้มันแบบเอาด้านที่เลือกที่มันเรียบที่สุดบางทีด้านในเสือกเรียบสุดเนี่ยจริงๆนะทำแบบทำด้านใต้ด้านในเรียบกว่าทางที่ดีก็พยายามทำให้ด้านที่เราตั้งใจจะทำโชว์เส้นเรียบร้อยที่สุดเพราะว่าเราจะรู้ว่ากะตรงไหนเรากะไปแล้วไงเสร็จแล้วเราก็เอา2นี้มาประกบกันก็คือต้องทำ4ชิ้นทีนี้ก็เอา4ชิ้นนี้มาประกบกันโดยที่ว่าด้านลูกศรด้านเดียวกันหมดแล้วก็ทีนี้ก็เอาด้านลูกศรมาประกบกันก็เริ่มจากปลายก็ประกบติดให้แน่ใจทิ้งไว้สักระยะให้มันแบบแน่ใจว่าติดชัวร์ละเราได้เครื่องวงกลมแล้วเราก็มาประกบติดกันเป็นมนุษย์แพ็กแมนมากทีนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วเราจะประกบผลแตงโมนี้ เหมือนผลแตงโมเลยอะโอเคแล้วก็ติดปลายโอเคเราได้มาแล้วทีนี้เราก็จะมาเอาโซ่เนี้ยมาติดกับข้างในก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลำบากทีหลังถ้าเกิดเรามาติดตอนท้ายสุดก็เอาเศษโฟมที่ตัดเหลือนะคะมาตัดเป็นทรงเลยก็ได้แบบเอาคัตเตอร์เจาะลงไปแล้วก็เอาโซ่ยัดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอาเสียบค้ำยังไงก็ได้ให้มันแบบให้มันอยู่แน่นที่สุดเราจะไม่หลุดหนีเราไปจากไหนเข้าไปก็เอากาวร้อนหยดเข้าไปเลยหยดไปเลยเอาให้แบบติดถาวรอย่าได้หลุดออกมาเลยแล้วทีเนี้ยได้แล้วเราก็จะเอาโซ่ตัวเนี้ยเข้าไปในนี้เราจะทำการเจาะมันนะคะเพื่อให้โซ่มันแบบว่าสอดมาได้โอเคที่สุดโซ่ยัดเข้าไปในนี้เราก็เอาตัวโซ่เนี่ยเข้าไปแล้วก็จะหยอดกาวเข้าไปหยอดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดผนึกมันเราก็จะหยอดเข้าไปตรงนี้หยดเข้าไปตรงกลางด้วยเพราะว่ามันเป็นรองอยู่แล้วเราก็ประกบมันปึ๊บอันดับต่อไปเราก็จะทำทรงกลวยที่จะติดอยู่กับตามจุดนี้ก็จะมีทั้งหมด5จุดนะคะก็มีตูดตรงนี้อย่างละ4ทิศรอบมันก็ทีนี้เรามาทำทรงกลวยกันเลยก็จะใช้วงเวียนในการช่วยเพื่อจะทำทรงนั้นแพทเทิร์นนี้เลยไม่จำเป็นต้องวาดขอแค่มีวงเวียนก็ทำได้แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีก็โหลดในแพทเทิร์นนะคะเดี๋ยวจะทำไว้ให้ด้วยก็ทำเป็น6เส้นก็วัดไป6เซนแล้วก็จะทำการตีไม้บรรทัดให้ได้ตามที่ต้องการก็คือ6เซนก่อนเพราะว่าเราจะใช้ทำทรงแพทเทิร์นเนี้ยแค่ครึ่งวงกลมเป็นทรงครึ่งวงกลมเท่านั้นเพราะว่า1วงกลมเนี้ยทำได้2อันมันจะได้ตัดได้นี้ก็ตัดนี่ได้มาทรงกลมแล้วใช่ไหมก็ตัดครึ่งเราจะใช้แค่นี้แล้วก็พับก่อนกะทีนี้สิ่งที่เราจะทำเราก็คือเราจะม้วนให้มันได้อย่างนี้ให้เป็นทรงกลวยใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันหนา4มิลมันติดได้ดีแต่อีตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบนี้ถ้าเกิดติดแล้วมันก็จะไม่สวยใช่ไหมเราต้องเอากรรไกรเล็มปลายแหลมตรงนี้เข้าไปก่อนให้มันเป็นแบบว่าทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เพื่อที่ตอนที่พับเก็บมันจะได้แบบเข้ามุมให้ดูเป็นเนียนที่สุดที่จะเนียนได้
แล้วพอลองพับดูพอพับมันก็จะเข้ามุมได้เยอะขึ้นดูเป็นทรงสามเหลี่ยมเอาให้บางที่สุดที่จะบางได้แต่ต้องระวังอย่าให้เผลอไปตัดตรงนี้มันหายนะตรงนี้จะต้องเรียบตลอดแต่ว่าตรงเนี้ยจะต้องเว้าเข้าไปอย่างนี้ทีนี้ก่อนที่จะพับด้วยความที่ว่าพอพับเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้ถ้าแปะลงไปกับเนี้ยมันก็จะไม่เรียบมันจะหนาอย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเล็มแบบเนี้ยเล็มให้มันบางที่สุดอย่างเงี้ยแล้วพอเราประกบมันจะเนียนขึ้นนี่คือความแตกต่างแบบว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงกลวยด้านในกับกลวยด้านในแล้วมันจะเนียนขึ้นทีนี้เราจะมาถามว่าต้องทำยังไงอันนี้คือที่ทำเมื่อกี้ใช่ไหมเราจะต้องตัดปลายตรงนี้เอากรรไกรเล็มด้านในอันนี้ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่พอเดี๋ยวค่อยทำเก็บอีกรอบหนึ่งเรามาเข้าทรงตรงนี้ก่อนก็เหมือนเดิมหยัดตรงกลางแล้วก็เก็บปลายเข้าเสร็จแล้วให้เอาอีคัตเตอร์อันเล็กเล็มอีกค่ะเล็มเข้าไปเลาะเข้าไปให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้แต่ต้องระวังด้วยนะอย่าให้มันกินตรงขอบด้านนอกเด็ดขาดได้มาครบละทีนี้เราก็ปั๊มมาอันให้ได้5กลวยเราก็จะเอามาติดกันจุดนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะติดเราต้องทำการมาร์กตำแหน่งให้หมดก่อนเพราะว่าจะได้สะดวกในการแปะตำแหน่งขั้นแรกวงเวียนเหมือนเดิมวัดอยู่ที่ 4.5 เซนตำแหน่งที่เราจะต้องวัดนะก็จะมี4มุมนี้ก็คือ1 2 3 4ก็จะแบ่งตามนี้เพราะว่ามันตีเส้นอยู่แล้วเราก็เลือกมา1อันแล้วก็ทำให้เป็นตามมุมบวกเลือกมุมแรกอย่างนี้ก็จิ้มไปเลยก็ฉี่วง4ไปแล้ววงที่2ก็เป็นฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็มี1 2แล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นอีก2ด้านใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้เราเป็นมีแนวนอนแล้วต่อไปก็จะเป็นแนวตั้งก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้เราก็เลือกมา1ด้านแล้วเราก็จิ้มลงไปแล้วเขียนข้ามก็มีตรงนี้ด้วยอันนี้เราขอโทษด้วยความจริงก่อนที่เราติดกาวเราทำไว้ก่อนก็ดีค่ะจะได้ไม่ต้องช้ำตรงนี้ตอนท้ายมันอาจจะทำให้เบี้ยวได้เอาเส้นนี้นะคะเอาเส้นนี้เป็นหลักต่อไปก็เพิ่มเป็นอีก1 เซนเพื่อที่จะตีเป็นเส้นวงกลมของตามแบบถ้าเป็น 5.5 cm วงอื่นเหมือนกันไล่เก็บให้ครบต่อไปก็จะเป็นเราจะต้องเอากลวยสามเหลี่ยมมาแปะตรงกลางใช่ไหมตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันกะไหนก็คือไอตัวกลวยอ่ะมันรัศมีคือ3 เซนเราก็กะเป็น3 เซนแล้วเราก็วนไปอีกรอบทีนี้เราก็จะได้ตำแหน่งของทรงกลวยที่เราจะแปะแล้วครบแล้วก็จุด1ลูกสุดท้ายก็คือตรงนี้ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงที่เป็นคลีปไอตัวนี้ก็จะมีทำเป็นลายแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบ4 วงแล้วก็ใช้วงเวียน3 เซนเหมือนกันนะคะโดยกะจากเอาดินสอฝั่งปากกาอยู่ตรงมุมนี้แล้วก็ของตรงซึ่งก็คือ3 เซนตรงนี้คือ3 เซนแล้วก็เริ่มหมุนไปนี่ก็จะได้ทรงนี้ไปนี่3 เซน
ก็ลดลงไปเหลือ2เซนนะคะปุ๊บวัดไปนะคะ1เซนพออันนี้ลดลงมา1เซนใช่ไหม1เซนแล้ววงเวียนก็เป็น2เซนก็จิ้มไปก็จะได้เป็นทรงแบบนี้โอเคนี่ก็จะได้เป็นรูปดอกไม้แล้วค่ะทั้งหมดก็จะมีลายก็คือมีวงกลม1วง2วง3วง4วงใช่ไหมก็ตรงนี้อีก1วงที่เป็นวงใหญ่แล้วก็จะมีวงเล็กตรงนี้อีก4วงเป็นลายดอกไม้จากนี้ต่อไปก็สามารถแปะทรงกลวยได้แล้วเพราะว่าเรากะตำแหน่งไว้แล้วตอนแรกที่เป็น3เซนก็ทำการแปะเลยแล้วก็หยอดกาวเดี๋ยวรอบสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็แปะลงไปพอแปะแล้วใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆหยอดตามไปเรื่อยๆมันก็จะได้แล้วนี่ก็ติดตำแหน่งที่เหลือทั้งหมดโอเคเสร็จแล้วนี่ดูเป็นลูกตุ้มขึ้นมาบ้างหรือยังโอเคต่อไปเราก็จะทำด้ามจับมันท่อ PVC ขนาด4หุ่นประมาณ25เซนมันแดงนี้เพราะว่าไปตัดเอามาจากพ็อปเก่าที่ใช้อะแดปได้ก็อะแดปไปก็สิ่งที่เราจะทำก็คือพ็อปทรงกระบอกนะคะเอาโฟมยางที่เหลือมา25เซนใช่ไหมความยาวของท่อ PVC เราก็เพิ่มไปอีกแล้วก็เผื่อด้านละ 0.5 ความกว้างของตัวท่อ4หุ่นสมมุติว่าถ้าเรามีตัวเนี้ยก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมแต่เรามีวิธีรัดโดยการที่เราไม่ต้องใช้อีนี่ก็หาอะไรก็ได้สายยาวๆสักด้านหนึ่งเอามาพันรอบอย่างนี้ใช่ไหมกะแล้วก็เอามาเทียบวิธีมัดก็คือ 8.5 เซนนะคะแล้วก็ตัดความกว้าง 8.5 cm ส่วนสูง 26 cm นะคะนี้เราก็ทำการจัดเป็นทรงก่อนให้รู้ว่าเราจะทำอะไรนี่ก็ทีละมุมค่อยๆเริ่มจากปลายเหมือนเดิมได้แล้วทีนี้เราก็ทำการเอาท่อ PVC สอดเข้าไปนี่ได้แล้วขนาดพอดีมือเหมาะเจาะมากต่อไปก็จะทำปิดรูตรงตูดมันเอาโฟมมา1อันเทียบพังวาดไปค่ะวาดวนไปอีกอันนึงนี่ก็เอาปิดตูดนะคะ1อันหยอดกาวร้อนแล้วมันก็จะมีส่วนที่เราติดไม่เป๊ะนะคะแล้วก็เล็มออกให้มันเท่าๆกันเล็มในส่วนที่แบบไม่ได้ใช้เกินมาทีนี้มันก็จะแบบเหลี่ยมๆใช่ไหมแล้วก็ทำลบมุมหน่อยๆให้มันดูมุนๆทีนี้ด้านนี้ก็ต้องเอาติดกับโซ่วิธีเดียวกับที่ติดกับลูกตุ้มด้านนี้เลยคัตเตอร์กรีดก็เอาเศษโฟมยางที่เหลือนะคะทำการยัดเข้าไปเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องทำให้มันเล็กๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้ก็ยัดใส่ปิดผนึกมันก็เสร็จแล้วแล้วก็ทำการเล็มขอบให้ดูมนเสร็จแล้วนี่ก็ได้ละโดยลูกตุ้มทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือทำลายที่เพชรบอกที่ใช้บักกีนะคะงานบักกีจะต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นความร้อนเนื้อสุกกันได้ถ้าเกิดจี้โดนเนื้อแล้วก็ทำการกดลายตามขีดที่เราวาดไว้
ควันนี่มาเลยอ้อแล้วก็ระวังอย่าให้ถ้าเวลาบักกีไปโดนกาวร้อนอ่ะควันจะขึ้นหนักมากก็อย่าไปดมนะแสบตาเหม็นครบทุกอย่างเลยต้องระวังด้วยถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรอันนี้ความชอบส่วนตัวพอตอนแรกงานโฟมมันก็ดูธรรมดาไม่มีอะไรแต่พอแม่งกดลายมีเท็กเจอร์อะไรแม่งดูดีขึ้นจมเลยถึงแม้บางครั้งมันจะไม่เรียบร้อยก็ตามแต่มันดูดีขึ้นนี้มันเรียบไปใช่ปะเราก็จะทำลายสักหน่อยก็วิธีทำก็วิธีเดียวกับไอตัวเนี่ยค่ะไอตัวลูกตุ้มมาแหละอันนี้ก็จะมาทำดีเทลตรงของไอ้ด้ามจับเฉยๆไม่นะดูมีอะไรขึ้นเยอะแม้กระทั่งยังไม่ได้ทาสีก็ดูดีขึ้นโอเคค่ะเสร็จแล้วต่อไปทากาวเพื่อที่จะอุดรอยแบบรอยที่เป็นรูไม่เรียกว่าอะไรวะ ก็รอยรั่วหรืออะไรสักอย่างแหละอุดแล้วกันมันแบบแล้วมันจะทำให้พื้นผิวมันเรียบขึ้นแล้วก็สีติดได้เยอะขึ้นแล้วก็มีความเงาเล็กน้อยแค่ค่ะทำเลยก็มีกาวน้ำที่เราใช้กาวผสมน้ำนะแล้วก็คลุกกันเทกาวลงไปนะเอาให้ความมันแบบว่าพอแบบข้นแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบข้นมากเอาพอให้มันแบบเยิ้มๆแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าหนืดแบบตอนแรกอะไรเงี้ยปาดวนไปค่ะปาดไปเรื่อยไอตอนนี้พอดีพอชิ้นเรามันใหญ่แล้วแบบว่าถ้าเกิดเราทำแบบว่าใช้กาวลาเทคเพียวๆอ่ะมันจะลำบากแต่ถ้าเวลาทำพ็อปชิ้นเล็กๆอ่ะใช้กาวเพียวๆไปเลยก็ได้แล้วก็แบบเก็บเนี้ยบๆอ่ะเพราะว่าถ้ายิ่งหนามันก็เหมือนเป็นยิ่งเหมือนมีฟิล์มเคลือบอ่ะมันก็จะยิ่งเนียนขึ้นเวลาทาสีมันก็จะเนียนเหมือนแบบเป็นแผ่นพลาสติกใหม่เลยอะไรเงี้ยทำงานกาวต้องใจเย็นด้วยนะแต่เราไม่ใช่คนใจเย็นเพื่อความรวดเร็วแล้วไม่มีเวลาแล้วมาช่วยกันก็หัวลงไปก็ทากาวเสร็จแล้วเราใช้กาวลาเท็กซ์ทาประมาณ2ชั้นแต่ถ้าจะเอาดีๆหรือว่ามีเวลาพอนะเอาสัก3ชั้นเลยก็มันก็จะแบบดูมีความแบบเงาอ่ะแบบถ้าแสงสะท้อนมันจะแบบสะท้อนปะแล้วเวลาเราทาสีไปมันก็ยังมีความเงาอยู่ในระดับหนึ่งก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือลงสีแล้วก็ใช้สีอะคริลิกสีดำลงก่อนสีอะคริลิกนะคะไม่ผสมน้ำเพราะว่าถ้าผสมน้ำกาวละลายไม่พอเยิ้มด้วยเพราะฉะนั้นเวลาทำพ็อปอะไรเงี้ยสีอะคริลิกเพียวไปเลยติดทุกพื้นผิวแน่นอนแล้วก็แห้งเร็วกว่าด้วยก็ทีนี้เหมือนกับว่าเราใช้ผู้กันเล็กเก็บดีเทลเพราะว่าไอ้ผู้กันที่เพชรใช้ตอนแรกมันเป็นผู้กันแบบพวกสีอะคริลิกอะไรเงี้ยสีมันจะเท็กเจอร์มันจะสากกว่าอันเนี้ยแล้วแบบว่าเวลาแบบเหมาะกับเวลาเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะทำเท็กเจอร์ที่มันดูแบบหยาบๆอย่างพวกคมดาบใบมีดเก่าๆเหล็กเก่าๆเงี้ยใช้เท็กเจอร์พวกเนี้ยจะโอเคแบบปาดไม่ต้องเรียบร้อยปาดมั่วๆไปเลยแล้วมันจะดูแบบเก่าแบบสากอะไรเงี้ยดูเป็นเมทัลลิกแบบเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มให้ดูเดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดตรงที่มันดำๆเรียบๆก่อนต่อไปก็จะเป็นสีเงินอันนี้เป็นเงินแบบเงินเมทัลลิกนะคะมันจะไม่ใช่แบบเงินมืดๆมันจะแบบสว่างหน่อยๆแบบปาดไปมั่วๆเล็กๆเบาๆมันเหมือนจะแบบเป็นแค่เงาเหลืองๆมันไม่ได้แบบเด่นมากอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเราแบบว่าเอาสีเงินเมทัลลิกมาไฮไลท์ในจุดแบบที่เป็นนูนอะไรเงี้ยมันก็จะดูมี texture ดูมีความเงาแล้วก็ดูไม่ดำสนิทจนเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสไตล์เรานะแต่ว่าถ้าใครอยากแบบมีสไตล์ที่ชอบลงสีหรือจะชอบแค่แบบเป็นแบบแค่สีเรียบๆสีเดียวก็ไม่เป็นไรต่อไปละสีสุดท้ายเราจะลงก็คือตัวสีแดงแต่เราจะทำให้มันแบบว่าไม่แดงสดลงไปแบบเราก็ดูตามแบบเท่าที่เราคิดว่าใช่มีสีแดงแล้วก็สีเงินได้แล้วอะไรก็จะลงดีเทลค่ะก็คือตรงเขาก็จะได้สีชมพูก็หลังจากที่เราทาสีตรงที่เป็นโทนแดงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาไฮไลท์สีแดงอีกก็คือเป็นสีแดงสดไฮไลท์ตรงมุมของน้ำนะคะก็เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบว่ามีไฮไลท์เป็นสีแดงสด
อยู่ตรงปลายแล้วก็ตรงขอบนิดๆหน่อยๆให้ดูแบบว่าไม่เรียบจนเกินไปแล้วก็ท็อปตัวเนี้ยยังไม่เสร็จ 100% คือยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะคะสเปรย์แลกเกอร์ถามว่าสเปรย์แลกเกอร์มันคืออะไรมันก็คือสเปรย์เคลือบอะค่ะเอาไว้เคลือบเวลาแบบฟินิชงานแบบเสร็จงานเสร็จแล้วหลังเวลาเราพ่นสีหรือทาสีเสร็จเนี้ยมันจะเคลือบเงาด้วยแล้วมันก็จะช่วยแบบไม่ให้สีถลอกแล้วก็แบบมีความเงานิดนึงก็เหมือนเป็นการจบปิดงานและนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้นะคะแล้วก็เรามีกิจกรรมพิเศษให้เราจะแจกพ็อปนี้ฟรีเพียงแค่ไปกดแชร์คลิปนี้จากเพจ KG Plus นะคะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับการทำพ็อปหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ว่าอยากรู้อะไรอยากทำอะไรก็บอกมาได้เลยถ้าเกิดใครรีเควสต์มาน่าสนใจเราก็จะทำให้ดูด้วยสำหรับคลิปนี้ก็หมดไปละเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ